สวัสดีครับวันนี้ผมเบียร์กันเองครับวันนี้มีอะไรทีเด็ดจะมานำเสนอครับตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าชุดของแบ็คโฮนะครับผมซื้อมาทั้งอย่างนี้เลยบางคนถามว่าผมซื้อมาทำไมนะครับไอ้อย่างนี้ซื้อมาทำไมบางคนเห็นก็ไม่ซื้อนะครับแต่ผมเห็นว่ามันเป็นเพชรนะครับเพชรคืออะไรผมก็มีโปรเจกต์อยากทำอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็อยากทำรถในสไตล์ของผมเองนะครับตัวนี้ถ้าเกิดผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาแต่ผมขายด้วยนะครับถ้าเกิดใครจะเอาผมขายเลย100,000 บาทชุดนี้นะบางคนเห็นโอ้ยเศษซากทำไม100,000มันมีความหมายนะครับมันมีความหมายคืออะไรนี่แพรคอนโทรลเนี่ยสมมติว่าผมถอดขาย50,000ขายได้แน่ถอดขาย51,000ได้แน่มอเตอร์สวิงประมาณ30,000นะครับตัวนี้นะครับถ้าเบิกศูนย์นะครับ120,000นะครับเห็นอย่างนี้120,000นะครับตัวนี้ผมจำไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยมี30,000แน่นอนครับมือคอนโทรลเนี่ยฮะมือคอนโทรลนะครับลูกเก่าๆอย่างน้อยมี5-6 พันนะครับ5-6 พันตัวนี้ชุดโซลีนอยด์ควบคุมตัวใหม่ๆก็10,000 กว่าบาทแต่ในใจลึกๆผมมองทางนี้ถ่ายในใจลึกๆผมเนี่ยคือผมจะสร้างรถที่ผมบอกว่าผมอยากสร้างรถในสไตล์ของผมแบบนี้นะมันไม่มีอะไรมาเลยบางคนเห็นโอ้จะปั้นคุ้มเหรอบางทีอ่ะมันทำไม่คุ้มหรอกแต่ว่ามันได้แสดงความสามารถของเราว่าเราอยากจะทำอะไรฝันของเรามันจะเป็นจริงไหมบางทีการเดินทางไปเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานในการทำแต่เชื่อผมเถอะถ้ามันทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความภาคภูมิใจว่าเราเนี่ยสร้างรถขึ้นมาทำไมผมยังไม่แยกเป็นชิ้นเพราะอะไรเวลาแยกเป็นชิ้นเวลาผมจะสมมติเริ่มโปรเจกต์ผมเนี่ยมันจะต้องมาซื้อนู่นซื้อนี่ตามเยอะอันนี้มันค่อนข้างครบมาเลยขาดแค่ตัวเดินเครื่องปั๊มหลายๆอย่างนะครับแต่ผมบอกได้เลยไอ้พวกนี้มันเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยถึงแกะมาชิ้นผมก็ประกอบได้หมดนะครับผมก็ประกอบได้หมดอย่างนี้เดี๋ยวดูเรื่องว่าจะมีใครซื้อไหมถ้าไม่มีใครซื้อผมจะคันนี้มันจะมาเทพเลยตัวเดินนี่ผมเคยซื้อไว้ถ้าเกิดใครจำได้ตามผมนะทาง Facebook ผมเรียกกันเองครับถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยซื้อตัวเดินเทพไว้ซึ่งมันเป็นตัวเดินเฟืองแล้วมีมอเตอร์รุ่นเก่าอ่ะมันจะทนมากตัวเดินที่สะกดคำว่าพังไม่ค่อยเป็นนะครับเขาจะไปใช้ในพวกรถเกี่ยวอะไรเงี้ยนะครับผมจะตัดคอนี่เลยตัดคอนี่ใส่เลยนะครับตัดคอใส่2 ข้างเครื่องอาจจะวางเป็นเครื่องใหญ่เครื่อง4 สูบหรือไม่ก็ที่เขาเรียกอะไรอ่ะเครื่องที่กำลังสูงนะครับเครื่องที่เหนียวอึดนะครับมาวางใส่ปั๊มคูโบต้าเทพอยู่แล้วไม่ต้องเล็กหลอดเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับปั๊มอะไรก็ได้แล้วด้วยแพรด้วยชุดคอนโทรลมันอะไรอยากอุปกรณ์ค่อนข้างครบเราไม่อย่างนี้ผมถือว่าไล่ไม่เยอะจนจบไม่เหนื่อยเท่าไหร่ตัวนี้จบไม่เหนื่อยนะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะดูว่ามันอาจจะยากอะไรเงี้ยแต่สำหรับพวกช่างแล้วเนี่ยขอให้มีเวลานะครับขอให้มีเวลาเนี่ยผมจะจัดสรรในตัดหั่นสร้างรถในสไตล์ของตัวเองบูมอาร์มจะเอาหนาใหญ่นะครับหนาใหญ่แข็งคอนี่อาจจะเอาเปลี่ยนใหม่เป็นของตัวใหญ่ใส่แล้วก็ทำรถป้อมหนักเอาไว้ขูดหินอะไรในสไตล์ของผมแล้วอึดดิบนะครับเปลือกอะไรไม่ต้องมีความสวยงามมันไร้สาระนะครับอาจจะเป็นแป๊บพวกเสริมความแข็งกาดรอบอะไรเงี้ยจะทำแบบโหดเหมือนหนังพวกแอคชั่นไซไฟหนังพวกลบในฝรั่งที่ว่ามันรถของมันเป็นพวกโครงเหล็กโครงอะไรผมอยากจะได้อย่างนั้นนะครับแล้วฝากติดตามผมด้วยนะครับผมเบียร์กันเองครับฝากก่อนทางช่อง YouTube เบียร์กันเองทาง Facebook ก็เบียร์กันเองนะครับผมจะนำเสนอพวกคลิปสาระความรู้อะไรอย่างเงี้ยให้เกี่ยวกับแบ็คโฮเล็กแมคโครเล็กนะครับขอบคุณมากครับ